สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับเสียงตามสายวันนี้อยู่กับดิฉันนางสาวภัทรพรพุ่มแก้วนักศึกษาคณะการแพทย์บูรณาการชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีวันนี้นะคะดิฉันจะมาให้ความรู้เรื่องตะคริวสัญญาณความผิดปกติที่ไม่ควรมองข้ามตะคริวนะคะคือการหดเกร็งที่ทำให้กล้ามเนื้อปวดและเป็นก้อนแข็งซึ่งจะเกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันโดยที่เรานะคะไม่สามารถบังคับได้ทางการแพทย์แผนไทยนะคะคืออาการเกร็งตึงหดรัดของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นเส้นเลือดเส้นประสาทที่หล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดและลมที่บริเวณกล้ามเนื้อนั้นนะคะไหลเวียนไม่ดีเกิดลมอั้นและเป็นตะคริวได้นั่นเองค่ะส่วนสาเหตุที่เกี่ยวข้องกับการเป็นตะคริวนะคะคือการดื่มน้ำน้อยเกินไปทำให้เซลล์กล้ามเนื้อขาดน้ำภาวะเกลือแร่ในร่างกายไม่สมดุลโดยเฉพาะโซเดียมและโพแทสเซียมหญิงตั้งครรภ์ก็จะเกิดตะคริวได้บ่อยเนื่องจากระดับแคลเซียมในเลือดต่ำหรือการไหลเวียนของเลือดไปเลนที่ขาได้ไม่สะดวกกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรืออ่อนแรงจากการใช้งานเป็นเวลานานการขาดการยืดหยุ่นกล้ามเนื้อและการนอนการนั่งหรือยืนในท่าที่ไม่สะดวกเป็นเวลานานๆก็จะทำให้เลือดไหลเวียนได้ไม่สะดวกเกิดตะคริวได้นั่นเองค่ะตะคริวนะคะส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นระหว่างการนอนหลับจึงแนะนำให้ดื่มนมก่อนนอนเพื่อเพิ่มแคลเซียมให้กับร่างกายและหากเกิดตะคริวในเวลากลางคืนนะคะให้ยืดกล้ามเนื้อขาโดยการยืดขาให้ตรงกระดกปลายเท้าขึ้นค้างไว้5วินาทีทำแบบนี้ 5-10 ครั้งแล้วนวดคลึงบริเวณกล้ามเนื้อขาที่เป็นตะคริวจนกว่าจะหายนะคะควรหลีกเลี่ยงสถานที่อากาศเย็นจัดออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอค่ะส่วนท่าบริหารที่จะแนะนำนะคะคือท่ายืดกล้ามเนื้อน่องด้วยการดันกำแพงโดยท่าบริหารนะคะคือยืนใกล้กำแพงเหยียดแขนทั้งสองข้างนะคะดันกำแพงไว้ให้เท้าข้างหนึ่งนะคะอยู่ทางด้านหน้าเข่าทางด้านหน้านะคะงอเล็กน้อยยืดขาด้านหลังให้หัวเข่าตรงกับส้นเท้าแล้วเอนตัวไปทางด้านหน้าเข้าหากำแพงให้น่องหลังรู้สึกตึงทำครั้งไว้ประมาณ20-30 วินาทีจากนั้นสลับขาอีกข้างและทำซ้ำ 3-5 ครั้งนะคะในช่วงนี้นะคะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยผู้ที่เสี่ยงจะเป็นตะคริวนะคะควรจะห่มผ้าให้ร่างกายอบอุ่นตลอดเวลาการให้ความรู้เรื่องการเป็นตะคริวในวันนี้นะคะได้จบลงแล้วหวังว่าความรู้ที่ได้นำมาเผยแพร่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ